เนื้อน่าจะเป็นเนื้อว่านวัดปราสาทนะครับพี่นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับผมหลวงพ่อทวดรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อผงเลยครับน่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับองค์นี้เอา450 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นวัดปราสาทนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเรียบแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่3แล้วนะครับผม450